สวัสดีพี่น้องป้องปายท่านผู้ชมทางช่องฟรีสไตล์แนลสำหรับมื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าทะเลหมอกที่เขตอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารผาหมออีแดงอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเบิ่งหมอกสวยๆงามที่ผาหมออีแดงหมอกคุณนายหมอกออกไปสิเบิดก่อนหมอกล้วนๆหรือฝนวะคือเป็นไงถึงบอกใช่ไหมหมอกสะหมอกสร้างวันนี้หมอกช่วงแทรกกันในว่าเลยนะ6 โมงถึง2 โมงมันถึงไม่จำเลยไม่เหมือนกันหมอก ข้าวมาพออีแดงเลยหม้ออีแดงมอยังก็ไม่ได้มาหาไปเลยมาอาจารย์จะมาวันนี้หมอกอีแดงหมอกกำลังขึ้นหน้าผาหมอกอีแดงสูงสั้นเสียงน้ำตกบอกข้างล่างจากใช่เลยมันเขมิ้นยืนคือเบียน หมอกมันบัก มีหม่องเผาถ่านคนๆอย่างที่มันเขมิ้นอยู่ฟังน่ะเขมิ้นต่ผมอยู่ตามเลยไม่ตามเลย ำเวียนผู้เวียนอยังเดิมตะเวนกับเสียจ่อยกำลังขึ้นเขาจีนี่นะบอกเขาจีเขาจีห้วยเกลือมารับตะเวนขึ้นก่อนให้ในพระหมออีแดงเขาพระวิหารกันทะลักศรีสะเกษบรรยากาศหมอกน้ำมันเสาหน้าผาสูงสั้นเตือนระวังลิง
บรรยากาศยามเช้าๆที่ผาหมออีแดงบรรยากาศหมอกแม่งเขมรบ่เห็นเลยตึ๊บไล่สด ผาหมออีแดงสูงจังเม็ดบ่ทราบบ่มีข้อมูลทีนี้ไปเห็นจริงปิ้งหมอกกำลังขึ้นวันปุยฝ่าย เขาวิหาร บรรยากาศนาผาหมออีแดงมองนี่มีคำเตือนลิงขี้ดื้อตัวหนึ่งร่างมันหลักยกถุงยกกระเป๋าเตือนระวังลิงหน้าผาหมออีแดงนักท่องเที่ยวก็มีพอสมควรพอประมาณที่ผาหมออีแดงเข้าไปวิหารอำเพื่อกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษบรรยากาศยามเช้าๆตะเวนบ่เห็นเลยหมอกกำลังขึ้นหนาเนี่ยมันข้างล่างจริงปิ้ง
หน้าผาสูงสั้นหน้าผาสูงสั้นป่าหมออีแดงมืดตึ๊บหมอกลังหลายแห่งทะเลหมอกที่ป่าหมออีแดงอันตรายหน้าผาสูงสัน นี่อีคุยตัว อีแท็กหรือวันทูคอรอ วันเนาะแท็กมัน สูงจังเมตรกาบานะครับเดาเอาทั้งนี้บ่200 เมตรหน้าผานี่ น่าจะเลยหันอยู่หรอกประมาณ200-300 เมตรเนาะ 300แล้วโอ้ยคนได้ตามสบายเราได้โทษหรอวันนี้มาเนี่ยนี่ก็จ้างเขาอยู่นี่แล้ว นักท่องเที่ยวมาชมหมอกปลาหมอกอีแดงที่ทำการเจ้าหน้าที่ดูแลภาพจำลองทะเลหมอกที่ฟ้าหมอกอีแดง